วัสดีค่ะทุกคนหวังว่าจะสบายดีกันเนาะที่อังกฤษเนี่ยก็ตอนนี้หนาวมากไหนๆก็ปีใหม่แล้วนะคะคือวอร์มเนี่ยอยากจะมาทำวิดีโออะไรแปลกๆใหม่ๆให้เพื่อนๆได้ดูกันนะวอร์มก็เลยคิดค้นซีรีส์อันนี้ขึ้นมาคือในชีวิตจริงนะคะของวอร์มเนี่ยคือถ้าใครยังไม่รู้จักวอร์มนะคือวอร์มเนี่ยเรียนป.เอกอยู่ที่อังกฤษนะคะอยู่ที่ประเทศอังกฤษที่มหาวิทยาลัย Newcastle University นั่นเองนะคะคือมีหลายคนเนี่ยในชีวิตจริงอะนะถามมาว่าแบบเรียนมันยากไหมแล้วก็แบบมีเทคนิคการจดโน้ตอะไรอย่างนี้ยังไงคือวอร์มก็แบบมานึกคำถามดูแล้ววอร์มก็แบบว่ามาทำซีรีส์เลยดีกว่าว่าเทคนิคการจดโน้ตของวอร์มเนี่ยเป็นยังไง EP แรกของวอร์มนะคือวอร์มเนี่ยอยากจะมาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์การจดโน้ตอุปกรณ์การจดโน้ตเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะเพื่อนๆคงจะคิดว่าทำไมวอร์มต้องมาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์ด้วยคือแบบว่าแค่น่าจะมีปากกาแท่งเดียวก็พอแล้วสำหรับวอร์มนะคะปากกาแท่งเดียวเนี่ยมันไม่ได้จริงๆนะวอร์มก็เลยคิดว่า EP แรกเนี่ยวอร์มจะมาพูดเกี่ยวกับอุปกรณ์เครื่องเขียนที่เพื่อนๆควรมีนั่นเองนะคะอุปกรณ์อันแรกนะคะที่วอร์มคิดว่ามันสำคัญมากนะก็คือไฮไลท์นั่นเองนะคะวอร์มเนี่ยมีอยู่2สีนะมีสีชมพูกับสีม่วงนั่นเองนะคะคือวอร์มเนี่ยซื้อมาเป็นแบบสไตล์สีพาสเทลนะที่วอร์มซื้อมาเป็นสีพาสเทลเนี่ยคือวอร์มคิดว่าพอใช้แล้วมันดูแบบสบายตาอะไรอย่างนี้ดีคือวอร์มแนะนำว่าการซื้อไฮไลท์เนี่ยควรจะซื้อในสีที่ตัวเองชอบนะคะเพราะว่าคือสายตาของเราเนี่ยมันจะได้ดึงดูดไปที่สีไฮไลท์อันนั้นนั่นเองนะคะยี่ห้อที่วอร์มใช้นะคะก็คือของ Stabilo Boss นั่นเองนะคะคือวอร์มคิดว่าเพื่อนๆน่าจะรู้จักยี่ห้อนี้กันอยู่แล้วตัวต่อมานะคะแน่นอนนะคะก็คือปากกานะคะปากกาแบบธรรมดาเลยแบบคือเพื่อนๆแบบใช้ปากกาอะไรก็ได้แหละปากกาที่วอร์มใช้นะคะก็เป็นปากกาที่วอร์มแบบได้มาจากคอนเฟอเรนซ์หรือว่าแบบไปงานอีเวนต์แล้วเขาแบบแจกปากกาอะไรอย่างนี้หรือว่าแบบว่าไปขโมยมาไม่ใช่นั่นเองนะคะแล้วก็วอร์มเนี่ยยังใช้ปากกาแท่งสีดำนะคะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถใช้ปากกาแท่งสีฟ้าก็ได้นะคือจริงๆสีฟ้ามันน่าจะแบบหาง่ายกว่าอะไรเงี้ยนอกจากปากกาธรรมดาแล้วนะคะวอร์มมีปากกาของ Unipen ด้วยนะคะ Fine Line นะคะที่วอร์มซื้อปากกายี่ห้อนี้มานะคะคือเพื่อนที่สถาปัตย์เนี่ยเขาแนะนำว่าปากกายี่ห้อนี้นะคะมันจะไม่จางหรือว่าเลือนหายไปประเด็นหลักที่วอร์มซื้อปากกานี้นะคะคือวอร์มเนี่ยเรียนป.เอกใช่ไหมแล้วคือตอนสุดท้ายของป.เอกเนี่ยวอร์มจะต้องเขียน thesis แล้วคือแบบทีเนี้ยประเด็นคือถ้าสมมติเราเขียนdata ที่ได้ตั้งแต่ปี1ปี2กลับไปดูอีกทีถ้ามันจางเลือนหายไปนี่แบบหายนะสุดๆนะคะวอร์มก็เลยต้องมีปากกาที่แบบมันไม่เลือนหายไปนะไม่ว่าจะนานเท่าไหร่อะไรเงี้ยวอร์มนะคะเลือกซื้อปากกานี้มาในความหนา 0.5 นะเพราะวอร์มคิดว่ามันเป็นความหนาที่แบบกำลังดีอะไรเงี้ยกำลังดูน่ารักแล้วคือที่วอร์มเลือกสีดำกับสีแดงเนี่ยคือสีดำเนี่ยเอาไว้จดอะไรที่แบบไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่แต่ก็ต้องจดแดงนะคะวอร์มเน้นจดอะไรที่แบบมันสำคัญนอกจากปากกาสีแดงกับสีดำแล้วนะคะคือวอร์มเนี่ยชอบใช้เทคนิค color coding นั่นเองนะคะ color coding นะคะคือวอร์มเนี่ยใช้ไว้สำหรับแบบแยกจำพวกนั่นเองนะคะส่วนใหญ่เนี่ยวอร์มจะใช้ color coding ในแบบชีวิตประจำวันเลยนะตอนที่วอร์มทำ to do list อะไรเงี้ยแล้วคือ to do list เนี่ยมันก็มีแบบactivity กิจกรรมที่แบบว่าเกี่ยวกับงานอะไรเงี้ยแล้วก็กิจกรรมที่แบบว่าไปแฮงเอาท์กับเพื่อนเกี่ยวกับโซเชียลไลฟ์วอร์มนะคะใช้อยู่แค่2สีนะคะเพราะว่าคือวอร์มเนี่ยมีสีดำกับสีแดงแล้วนะเอามาใช้ color coding ด้วยก็ได้นะคะจะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์เนาะคือวอร์มนะคะใช้สีเขียวเนี่ยในการเขียนกิจกรรมของ to do list เนี่ยในการทำ YouTube นะคะวอร์มก็จะใช้สีเขียวตลอดแล้วก็ส่วนที่แบบว่าเป็นกิจกรรมที่แบบรีแลกซ์หรือว่าที่จะต้องทำงานบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าแฮงเอาท์กับเพื่อนนะคะวอร์มก็จะแบบใช้สีม่วงอ่อนอันนี้นะคะนอกจากปากกาหัวเล็กแล้วนะคะคือวอร์มเนี่ยมีปากกามาร์กเกอร์หัวใหญ่ไว้อันหนึ่งนะคะคือแค่อันเดียวเท่านั้นนะเพราะว่าวอร์มเนี่ยจะชอบใช้มาร์กเกอร์หัวใหญ่อันนี้นะคะไว้สำหรับแบบนั่งอ่านเปเปอร์อะไรอย่างนี้คือพอเวลาอ่านเปเปอร์งานวิจัยอะไรเงี้ยเราก็จะต้องแบบว่าสแกนดูว่ามีข้อความอันไหนที่แบบมันน่าสนใจน่าเอาไปทำทดลองอะไรเงี้ยวอร์มก็จะใช้มาร์กเกอร์อันนี้นะคะเป็นตัวดึงดูดส่วนอย่างสุดท้ายนะคะที่วอร์มแบบขาดไม่ได้จริงๆนะคะก็คือไม้บรรทัดอันเล็กนะคะแบบพกพาได้นะคือวอร์มเนี่ยได้อันนี้มาจากรุ่นพี่นะคะคือรุ่นพี่เนี่ยเป็นคนซื้อมาให้วอร์มนะคะในรุ่นพี่ที่ไฮสคูลนะแล้ววอร์มก็แบบใช้มาตลอดเลยนะจนถึงปัจจุบันนี้นะคะป.เอกก็ยังใช้อยู่นะมันก็เลยดูเยินนิดๆนะแน่นอนนะคะไม้บรรทัดเนี่ยก็เอาไว้ใช้แบบขีดเส้นใต้เน้นคำอะไรนู่นนี่นั่นนะคะเพื่อนๆอาจจะตกใจว่าทำไมวอร์มไม่มีดินสอนะคะคือที่วอร์มไม่มีดินสอเนี่ยคือวอร์มพยายามบังคับตัวเองเพื่อที่จะใช้แบบปากกาหรือว่าเป็นป
ปากกาแบบเพอร์มานนต์มากกว่าเพราะว่าคือวอมเนี่ยเป็นพวกชอบเขียนลบๆนะมันเป็นอะไรที่แบบเปลืองมากอะวอมก็เลยคิดว่าไม่ใช้ดินสอดีกว่านะแล้วก็เราหวังว่าเพื่อนๆจะชอบเอพิโซดแรกอันนี้ของวอมนะคะก็ถ้าใครอยากจะติดตามวอมนะคะอย่าลืมกด subscribe ได้ด้านล่างเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้วอมด้วยนะคะถ้าใครชอบวิดีโอนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะหรือว่าจะแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆก็ได้นะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ